แล้วดูแลป่าดีๆด้วยวันนี้ดูแลใช่ไหมตั้งหน้าไก่ทอดเดินมาเดี๋ยวนี้เราจะเป็นไกด์ทัวร์เต็มเลยว่ะการอุทยานป่าเนี่ยน่าอยู่ในป่าขึ้นเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยน้ำตกใจเฮ้ยน้ำตกถ่ายวิดีโอไอ้ตั้มน้อยมันไม่ตั้งกันเลยมันไม่ตั้งโอ้เดินเลยเถอะโคตรลื่น